เอาเส้นมาหมาก็ได้ครับเอาเนื้อเด้อพิเศษซีเมืองก่อนเด้อต่างได้จ้านี่ก็มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ห่างตังพุทธินเรือเที่ยวกับสินาตาเป็นแบบกินก๋วยเตี๋ยวกันได้พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ต่างหัวเซ็งแบบนั้นเป็นมะม่าดูฮะมันเมื่อพอดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ตามสบายดีทุกคนทุกคน